ค่ะแล้วน้ำกินได้นะน้ำกินได้นะวันนั้นไม่มีโปเต้หรอเข้ามาแล้วโอเคมันตามกูไปทุกที่เลยใบกะเพรามันจะไปโรยข้างหน้าใช่ไหมวันนี้เสื้อเปล่า